สวัสดีเจ้า ฟังเสียงนกฮ้องเจ้าฟังเสียงนกฮ้อง แล้วก็ดูไม้ประดับตัวนะเจ้า กวกสามสีเดี๋ยวรอมันต้นจะใหญ่นะเจ้าเนาะเดี๋ยวนี้กำลังเติบโตเจ้าฟังเสียงนกเจ้านกนักเจ้าตั้งขัดตั้งดีๆก่อนเจ้าฟังเสียงนกร้องดูไม้ประดับไปตัวมันต้องเปิดเสียงดนตรีนะเจ้าเนาะเอาเสียงนกเป็นเสียงดนตรีเสียงใกล้ขันด้วยเจ้าชอบฟังเสียงนกเจ้าม่วนดีนะเจ้าอากาศเย็นกำลังสบายเจ้ามันหนาวเกินไปเจ้าราชินีกวักสามสีนะเจ้าเนาะเปิงจื้อเพิ่นนะเจ้าเนาะงามแต่เจ้าพวกหลงก็งาม
สียงนกร้องแล้วก็ดูไม้ประดับด้วยนะเจ้าเพื่อนๆบ้านระวีนี่นกนะจ๊ะเพื่อนๆเจ้าคลิปนี้ปอตะอีนะเจ้ากดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ระวีชาแนลด้วยนะเจ้าสวัสดีเจ้า